เยอะเนี่ยกลัวจะไปเอายาให้ดูมันบวม ชีวิตของคนสวยไม่เนาะผัวมันใช้การได้นะเรามีผัวสลานะบางคนก็บอกว่าเราก็มางมช่วงงมก็งมน่ะผัวใบสลาช่วงไม่งมนะเขาดูแลไม่สู้ดีนะเขาก็มีเขานี่เลยพาไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่ปรึกษาได้งอปรึกษาได้ลูกอย่าง การเงินนะปรึกษาไม่ได้นะก็ได้อยู่บางครั้งถ้าไม่เกินกำลังแต่การเงินอย่าไปปรึกษาเขาเลยเพราะเราก็มีเงินอยู่แล้วนะพูดถึงแต่หมายถึงว่าเขาดูแลเราได้ระดับหนึ่งก็แล้วกันเนาะพูดง่ายๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาเป็นคนไซส์ดังที่เป็นข่าวลือนะ แล้วแต่คนไปคิดมุมมองต่างกันนะเนี่ยเห็นไหมปากนี่พูดมากนี่เห็นไหมบวมอยู่นี่ก็ยังพูด เกิดมาเพื่อพูดสวัสดีค่ะโชคดีนะบ๊ายบายมารายงานสวยๆ